มก็อยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบด้านนะคะ จะเป็นสวนองุ่นค่ะวินยาร์ดค่ะในแคว้นทัสคานีเขาจะมีชื่อเสียงในการผลิตไวน์ค่ะทั้งไวน์แดงไวน์ขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศทัศนียภาพรอบด้านเวลาขับรถไปมาเนี่ยนะคะตามทางก็จะมีสวนองุ่นอย่างนี้ค่ะแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทางแคว้นทัสคานีผลิตออกมาก็คือเป็นโอลิฟออยล์ค่ะเป็นน้ำมันโอลิฟที่เราใช้ในการทำอาหารแล้วก็ผสม dressing ทำน้ำสลัดค่ะทุกคนคะพี่แพมเดินมาไกลมากเลยค่ะฝ่าความร้อนเพื่อทุกคนจะได้เห็นโบสถ์สวยๆด้านหลังนี้นะคะเห็นหรือยังเอ่ยนี่เลยเป็นโบสถ์เก่ามากตั้งแต่ปีคศ780 กว่านี่แหละค่ะแต่เดี๋ยวพี่แพมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะว่าความเก่าความแก่ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างด้านในตามมาค่ะพี่แพมเดินมาครึ่งทางก็ต้องหยิบหมวกขึ้นมาใส่แล้วค่ะไม่ไหวกลัวหน้าไหม้ตอนนี้พี่แพมมาถึงด้านหน้าวิหารแล้วค่ะก่อนที่จะเข้าไปพี่แพมก็ต้องถอดซะก่อนสงบมากเลยค่ะในนี้พี่แพมไม่กล้าเดินลงไปอ่ะแต่เดี๋ยวจะพยายามแวบลงไปนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเดินมาตรงสวนครัวรั้วกินได้พอดีตรงนี้สำคัญมากนะคะเพราะเซนต์ฮิลเดอร์การ์ด
ท่านได้ริเริ่มปลูกพันธุ์ไม้เพื่อมาปรุงยารักษาโรคตามแบบพื้นบ้านในสมัยนั้นท่านเป็นแม่ชีที่พำนักณที่นี่ค่ะถือว่าท่านเป็นหมอยาในยุคนั้นทีเดียวประวัติท่านน่าทึ่งมากค่ะเพราะท่านมีสัมผัสพิเศษด้วยตั้งแต่เด็กเอาละค่ะและตอนนี้พี่แพมก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินต่อไปยังสุสานใต้ดินแล้วค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันจริงๆแล้วค่ะหากใครชอบ EP นี้กรุณากดติดตามและ Subscribe เพื่อพี่แพมจะได้มีกำลังเดินต่อไปนะคะวันนี้พี่แพมต้องขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดขอให้มีความสุขในทุกๆวันและนอนหลับฝันดีค่ะบ๊ายบาย